สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งกับการ reaction ครับผมวันนี้เรามา reaction กันนะครับ EP ที่3 King Post The Series วันนี้พี่แอดมาอยู่ด้วยนะครับตอน2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นพี่แฮมคนเดียวเนาะนี่พักร้อนเสร็จแล้วกลับมา react ด้วยกันนะครับหนีไปหาทะเลมาเดี๋ยวทีนี้มาดูต่อกัน EP ที่แล้วคือค่อนข้างจะไปในการแฮมว่าเป็นการเปิดตัวให้เห็นแบบเขาเรียกองค์กรนะองค์กรชายชุดดำตระกูลหลักตระกูลก็ให้เห็นว่ามีตระกูลหลักตระกูลรองมีนู่นมีนั่นมีพาร์ทของแบบฝั่งบอดี้การ์ดเขาต้องฝึกกันยังไงฝึกกันเยอะมากแต่ยังไม่เห็นว่าการไปใช้จริงคือใช้ยังไงตอนดูฝึกดูจริงจังนะแต่เอาไปทำงานดูเหมือนตลกเดี๋ยวเรามาดูกันว่า EP ที่3นะครับจะเป็นยังไงเพราะฉากมันมีเรื่องของการที่ว่าไปเจอเหมือนกับไปตามใครสักคนแล้วเหมือนเขาจะตามมายิงอ่ะใช่แต่ประเด็นคือโดนย้ายไปอยู่สังกัดใช่แต่โดนไปอยู่กับแทนคุณพระเอกของเรานะฮะไปดูว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับก่อนอีกขอบคุณ Beyond Cloud นะครับผมแล้วก็ไอชีอีนะครับที่เดี๋ยวทำ reaction ได้นะครับโอเคครับไปดูกันเลยครับผมกับ King Post The Series EP ที่3ชวนมานั่งดูซีรีส์แน่เลยคือจะนะมันคือใครซีรีส์เกาหลีมาแล้วเฮ้ยกูจำมันได้ไอ้นี่ไงใช่คุณดูใช่ เหมือนไปจ้างบริการไปจ้างเพื่อนอ่ะมึงว่าไงเนี่ยหนูกูว่าไม่ตายหรอกต้องปรับตัวนะจ๊ะร้องไห้ซึ้งจบสักทีผมมีเรื่องที่มันแบบสนุกเร้าใจกว่านี้เยอะคุณหนูสนไหมครับมีสนุกกว่านี้อีกเหรอดูสิชวนไปทำอะไรหนังโป๊หายโอ้ยเกลียดหน้าต่องอ่ะหน้าต่องคือแบบอีคอสว่าผู้หญิงคนนี้จะตายปะวะดูอะไรกันวะหนังโป๊ไงแหมทำอย่างกับมึงไม่เคยดูอ่ะพอแล้วใครเปิดหนังโป๊ให้พี่กูดูวะเชี่ยพอครับอะไรหนังโป๊แล้วไงอ่ะมึงดูดิว่าโหฬารขนาดเนี้ยมึงเคยเห็นหรอฉันต้องตัดออกฉันต้องเก็บไว้เนี่ยฉากเนี้ยนั่งโอ้ยทำไมต้องทำคนละสีอ่ะแฟชั่นนี่พวกมึงอ่ะอู้กันเสร็จหรือยังฮะกูอ่ะอยากดูต่อแล้วข้างนอกมีอะไรน่าสนใจทำเยอะเลยนะครับข้างนอกอะไรล่ะกูอ่ะไม่ไปไหนทางนั้นถ้าไม่จำเป็นมึงอ่ะไม่เคยโดนลักพาตัวเหมือนที่กูเคยโดนเนี่ยอาจจะกลัวไม่ใช่หรอกคุณหนูตอนนี้มีผมมีพีทมีไออาร์มแล้วก็มีไอพลเรื่องมันก็ผ่านไปนานแล้วใครจะกล้ามาทำอะไรคุณหนูเชื่อผมกูไม่ไปไหนทางนั้นถ้าไม่จำเป็นแต่เนี่ยจำเป็นมากครับไม่จำเป็นไปครับไม่ไปครับกูบอกไม่ไปไงไปครับกูไม่ไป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 ถลุงอ่ะเชื่อผมต้องมีเรื่องแน่ๆเลยดูแบบไอ้บอลเจ๊อะมึงไอ้สัตว์ไปหมดเลยแล้วพอสมาเลิฟคิดถึงจังเลยลูกโอ้เบบี้พาใครมาเยอะแยะไปหมดเลยกูกลับแล้วนะคุณหนูใจเย็นคุณหนูนั่งก่อนเหม็นก็เหม็นคนก็เยอะมึงดูดิว่าเขาแปลกอ่ะอ้าวเธอก็แปลกค่ะดูชุดลูกค้า VIP พี่ชายกินมันจะแบบหลุดๆหน่อยไปดูแลไม่สนุกเลยอ่ะกูกลับดีกว่าเฮ้ยคุณหนูแต่เราเพิ่งมาเองนะครับมันน่าเบื่อ เพลงมันบังมากอ่ะ
จนมันต้องปิดผับมาเล่นเองแล้วนะลูกค้าคนอื่นจะหนีหมด เป็น VIP นะ ทำอะไรต้องได้ เอ้า นี่ทำไมอ่ะ เล่นอยู่เว้ย กินเป็นท่าแบบผิงด้วยนะ ปืนจำสิงตรงนั้น คือดึงออกขึ้นมาเลยเหรอ สิงตรงนี้เนื้อกระตอกไก่ตื้อ ตายแล้วหินนี่ก็เห็นทุกอย่าง นี่มันอะไรวะ ไอ้พรพาคุยเปิดโลกมาสนุกมากนี่พี่กูยอมออกไปข้างนอกกับมึง ใช่ กูเก่งปะล่ะ มึงตามกูมานี่ คือว่าสาวคนนี้หลังกล้องนี้ต้องแบบว่าตีกันตาย ก็ขำอ่ะต้องเล่นไปหลุดกันเองอ่ะ มึงเรียกกูมาไหม เดี๋ยวมึงไปส่งเพื่อนกูที่บ้าน ไอพีมันกลับไปละกูไม่อยากกวนมัน แล้วมึงกวนกูได้ว่างั้น ก็มึงว่าง ส่ง ใครบอกกูว่าง ฉันว่าเด็ก เจ้านายใหม่มีอะไรสนุกๆให้กูทำมากกว่าเจ้านายเก่า เป็น ตั้ง ผู้ชายอยู่แล้ว อย่างเช่น ก็ดูซีรีส์ออกไปปาร์ตี้โทษทีเราเสร็จแล้วอะ เดี๋ยวให้พ่อไปส่งที่บ้าน โอเค งั้น ไปอีกหนึ่ง เราไปเจอกันนะ นอนนักบา แล้วเจอกัน จากดอนเซโน ลุกเปลี่ยนไปมากอ่ะ อ๋อจะสอบทำคะแนนใหม่ เพราะนางไม่อยากเป็นคนสอบตกไง อืม เดี๋ยวอยากออกไปทำงานอย่างอื่นบ้าง เร็วกว่าแล้ว nice one เออ loser เออ ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่า ได้ ได้ กูตั้งใจซ้อนทำไมวะ ถ้าแค่มานั่งเล่นเกมโง่ๆเงี้ยเสียเวลาสัตว์ เอานะ แบบเนี้ยสบายใจห่าแม่งไม่ต้องลำบากแบบพีทด้วย วันเนี้ยแม่งไปทวงหนี้ที่บ้าน บ้านใครวะ ทวงหนี้บ้านหุ้นส่วนมึงคิน เท่านี้แม่งเคลียร์ไม่จบนะ งานแม่งหนักแน่ ดีนะกูไม่ไป เขาไปกันนานยังวะ ไกลแล้วมั้ง ไม่รู้ดิ อยากจะไปกับเขาบ้างแน่ กูไปแล้ว กูฝากด้วย พอดไปไหนมึงโดนด่าพอด ผมเดือดร้อนเรื่องเงินจริง ตามมาทันด้วย ๆ วะ ลูกผมเองก็ยังเด็กอยู่ ลุงยืมเงินไปหลายล้าน แถมยังยักยอกบริษัทอีก เรื่องพวกนั้นผมหลับหูหลับตาได้ แต่เรื่องที่ลุงขายความลับของผมมันไม่ใช่ข่าวลือใช่ไหม เข็นมัน ไอพีท เปลี่ยนคน เปลี่ยนคนเหรอ เขาเป็นห่วงไม่อยากให้เห็น ให้พี่พาออกไป ไม่อยากให้เห็นแต่คิดว่าเปลี่ยนคน รู้สึกคิดผิดใช่ไหมที่ตามมา ลุงเขาคงจนต่อจริงๆอะถึงทำแล้วโง่แบบนี้ จะเอาคนจนถึงตายเลยปะวะ นี่แค่สั่งสอน ไว้ให้เป็นบทเรียน กูรู้ดีนะเว้ยว่าการจนตอบแบบสุดๆ เนี่ย มันทำให้ทุกอย่าง บ้านกูเคยเป็นหนี้นอกระบบ พอจ่ายช้าหน่อยพวกแม่งมาสั่งสอน สอนบ่อยกว่าครูกูอีกก็โคตรเกลียดพวกแม่งเลย
คิดไม่ถึงว่าวันนี้ต้องมาเป็นแบบนั้นซะเอง ตอนเด็กๆ กูดูหนังซูเปอร์ฮีโร่กับเพื่อน แย่งกันเป็นตัวนั้นตัวนี้กับเพื่อนแทบตาย โตมาถึงได้รู้ โลกนี้แม่งไม่มีพระเอกหรือผู้ร้ายจริงๆหรอก ผมให้เวลาลุง3 วัน หลักๆน่าจะเรื่องขายความลับ เนี่ยน่าจะโทรไปฟ้องหรืออะไรสักอย่างเดี๋ยวปืน ปืนตัวอย่างมันเอาปืน ไอ้เคนลุงหยุด วางปืนเดี๋ยวลุง ลุงไม่มีทางเลือก มันบังคับให้ลุงต้องท ใครลุง ำลุงบอกไม่ได้ ลุงบอกไม่ได้ เนาะต้องมีคนจ้างมา ลุงวางปืน แล้วสารภาพกับพวกผมซะ พวกผมสัญญาว่าจะไม่ยิงลุง พวกผมสัญญาพวกผมจะไม่ทำอะไร ต้องเปลี่ยนใจแน่เลยอะ เมื่อกี้คินเข้าไปช่วยพอด้วยนะ เขาไปผ่า โอเคไหม แสดงว่านอกจากโดนสั่งให้ขโมยความลับแล้วถ้าสมมติสั่งให้อาจจะสั่งฆ่าด้วย วันนี้หนักเหรอ เป็นเด็กเสีย ยังคิดอยู่เฉยๆนะ เดี๋ยวเราจัดการเอง ไม่ต้อง บอกให้ออกไป พอเป็นสเปคแล้วถ้ามาอยู่ดีคือมันคนที่อยู่ด้วยกันคนที่แบบเอาเด็กคนนี้มาดูไม่ค่อยบุคลิกเดียวคล้ายๆพอเลยเลยไม่รู้ว่าสเปคเป็นแบบไหน หรือจริงอ่ะ พ่อเขาอาจจะแพลนมาให้คนเนี้ยมาเปลี่ยนนิสัยหรือเปล่า ไม่แต่ผมคิดว่าพ่อแม่ของพอสอะเกี่ยวข้องกับพ่อคิมอยู่แล้ว มันมีเรื่องมากกว่านั้นอยู่แล้ว โอ้ เห็นไหม มาทำแผลให้ ไง มันเอาออกจากหัวไม่ได้ แต่ไหนบอกมีหมอ ทำไมแบบนี้วะ ไม่ใช่หรอ มีหมอมีพยาบาลไง บอกกลับ ออกเวรแล้วเนี่ยหร ที่ อ นี่ของกู กูจะไปไหนมาไหนต้องบอกมึงด้วยเหรอวะ ฮะ ผมว่าแค่ลองถามดูครับ คุณหนู เป็นมารยาท แล้วแผลมึงเป็นไงบ้าง เดี๋ยวคงหายอ่ะ แค่ถัก เอามานี่ โอ๊ยนั่งลง ๆเบาๆดิวะ ได้ยินข่าวว่าช่วงนี้ซ้อมหนักเลยเหรอวะ กูแค่อยากทำให้ใครบางคนรู้สึกเสียดายเว้ย เสียดาย เสียดายทำไม
ที่นี่เป็นของกู ของทุกอย่างก็เป็นของกูทั้งนั้นแหละ มึงก็เป็นของกูด้วยเอาละ เสร็จแล้ว คิมชอบก่อน เดี๋ยว ยังไม่ใส่ยาพันแผลเลยนะ เมื่อตอนกลางวันน่ะ ขอบคุณ จาเม่บอกมีคนจ้างมาเก็บมึง อืม มึงพอเดาได้ป่าวว่าเป็นใคร บอกแล้วไง ใครๆก็อยากให้กูตายทั้งนั้นแหละ แต่ถ้ารู้มึงไปทำธุระที่ไหน เวลาไหน ไม่น่าจะเป็นใครก็ได้นะเว้ย นี่มึงจะบอกเหรอวะ ว่าเป็นคนไหนนั่นคนที่กูสงสัยที่สุด ก็เป็น กูโดนขนาดนี้แล้วนะเว้ย มึงยังสงสัยกูอีกเหรอวะ ถ้ามึงเคยเจอแบบกู มึงก็สงสัยทุกคนนั่นแหละ น่าจะเคยโดนคนใกล้ตัวหักหลังมาก่อน เป็นเหตุผลหรือเปล่าที่ไม่เชื่อความรัก ก็ไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นนะ มาบิ๊กมารายงานใคร ใคร ผมเองครับ คุณคิม พิมพ์ฉันก็เห็นผมฉันก็รู้ว่าพิมพ์มีคนบอกว่าฉันว่าเวกัสแน่ๆพี่มันต้องหักหลัง เวกันน่าจะคู่คนอื่น ฉันก็เห็นผมฉันก็ว่ามันเป็นเจฟอะเนี่ยก็คิมหมดละ มาผิดที่เปล่า ที่นี่ไม่ใช่ห้องไอคิมนะ พอดีผมเข้าเฟือกอยู่ คุณกรณ์เลยสลับให้ผมมาดูแลคุณคิมครับ แล้วใครดูแลไอคิม เคน เปล่าครับ คุณกรณ์รับบริการใหม่เข้ามา ให้ดูแลคุณคิม เอาบริการใหม่ไปดูแลไอคิมนั่น ครับ ผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ปกติเวลาเราจะรับบริการใหม่เข้ามา เราต้องสืบประวัติชัดเจน แต่เนี่ย เป็นใคร มาจากไหน เราก็ไม่รู้ สองพ่อ ฝีมือก็งันๆ ตอนนี้มันก็เลยโดนย้ายไปอยู่ดูแลคุณหนูแทนคุณครับ แย่เลยดิ จริง ๆ ก็ดีนะครับ มันจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับคุณคิม หมายถึงมึงอะช่วงนี้ใครต่อใครก็แย่งไอคิมไปหมด อยากฟังเพลงอกหักปลอบใจสักเพลงไหม เอาเป็นว่า ถ้าคุณคิมสบายดีแล้ว ผมไม่รบกวนแล้วกันครับ ขอตัวกลับไปรายงานคุณกรณ์ก่อน เดี๋ยว ไอบริการใหม่ที่ว่า ชื่ออะไร มันชื่อพอร์ต ขอตัวนะครับ ต้องพาเพื่อนๆเข้ามาด้วย อ้าว ไอ้คินมึงตามมาทำไมเนี่ย ถ้าให้กูกลับบ้าน ถามกับเตก็มา กูไม่กลับนะเห็นไอ้พอดบอกว่าที่นี่สนุกมาก กูเลยอยากรู้ว่าจริงไหม พี่คุณไม่ชวนเลยนะทำอย่างกับมึงเที่ยวร้านแบบนี้ ถ้ายี่คินไม่ชวนมึงก็ไม่มาหรอก โอ้ยไม่ต้องทะเลาะกัน มากันเยอะเนี่ยดีแล้ว แต่กูบอกไว้นะ มาเที่ยวแฟนคุณเนี่ย energy ห้าม drop ห้าม drop โอเค ไหนๆวันนี้คุณคิมก็เหยียบมาถึงที่นี่พร้อมกับเพื่อนๆเนี่ย คืนนี้ผมพร้อมจะจัดให้หนักเลยครับ เอาแบบสะสมลืมไม่ลงเลย ดีมาก ใช่ไหม ใครอ่ะใครหรอ เจยกเปิดตัว โชว์เปิดตัว เดี๋ยวพี่โป่ง หินเหล็กไฟ
สือโคร่งเท่าลมช้างนางลำพึงตึงยืนช้าไม่ครับมันกระปี้กระเป๋าจริงๆเอาเรือพวกมึงกิน เจ้าคำโหลเขียนว่ายันเช้า เฮ้ย ถ้าคิดว่านี่สนุกแล้วอ่ะ ยังมีตัวจีนอีก มา อ๋อจองกันเต็มมาด้วย ปาร์ตี้แบบนี้มันมีที่ไหนอะผู้ชายล้วนอยากไปบ้างค่ะ เขาปิดร้านเลี้ยงเห็นไหมล่ะผมจะหยกไหม พอละวันนี้กูเลี้ยงเอง เอาทีมทีมเอาทีมทีมเอ้ยคู่นี้ทานกันเต็ม ยังไง เหมือนที่สามใส่ว่าเราต้องเต้น ถ้าคิดเหมือนเต้นไม่ได้ ยังเมาไม่พอ ต้องเมากว่านี้ เฮ้ยเพลงกู ว้าว โอ้บาส คือเรื่องนี้ต้องดูดังแน่ครับดูเรื่องคัดทั้งหุ่นมาแล้วนะจ๊ะ อย่าทอดอย่าทอดอุ้ยอันนี้แบบว่าทำเตะเต็มนะ อะไรยังไง3 คนเหรอ ถึงกับจะเต็มคุณพี่นี่คือแบบน่ารักมากน้องพี่น้องเด็กน้อย 2 คน สองคนไป ไป ไหน มาแล้ว แล้วอะไรของมึงวะ มาแล้ว ลองมานอนด้วยกัน นอนคนเดียวมันเหงา มันไม่เปื้อนเหรอวะ โอ้ยลองนอนเถอะนะเวลปัดให้แล้วเนี่ย แสงสวยอ่ะ นี่เป่ามือ คิดอะไรอยู่วะ เคยมีคนบอกมึงไหม เวลามึงแดกเหล้าเนี่ย มึงแม่งโคตรน่าล่ะ น่ารักแต่ไม่ ห น่า น้า พูด ถีบ หน้าทีบว่ะ มึงมีความสุขแบบนี้ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่วะ เมื่อกี้
โอเค คิดอะไรอยู่วะ คิดถึง คิดถึง กูคิดถึงพ่อแม่ว่ะพ่อแม่กูตายตั้งแต่เด็ก กูไม่มีใครพึ่งแล้วต้องไปเป็นหนี้นอกระบบ ยังมาทวงกูทุกเดือนเลยไอ้เหี้ยแล้วทุกครั้งที่กูได้ยินเสียงเคาะประตูบ้านนะกูก็จะคอยหลอนว่าใช่พวกแม่งหรือเปล่า ไม่น่า มึงเลยพยายามเจรจากับลุงเมธ กูเสียใจว่ะ กูเสียใจที่วันนี้กูทำทุกอย่างที่กูเกลียดเลยอะทวงหนี้ฆ่าคน แล้วคนที่กูฆ่าเขาก็มีลูกแล้ว กูว่าลูกเขาก็คงลำบากไม่ต่างจากกูแน่เลยวะมึงเพิ่งก้าวเข้ามาในโลกนี้ได้แค่เดือนเดียว มึงยังรู้สึกขนาดนี้ แล้วมึงคิดดู กูอยู่กับแม่งทั้งชีวิต แล้วมึงทนได้ไงวะ กูเลือกได้เหรอวะ ฮะ กูขอบคุณมึงนะเว้ยที่มึงเข้ามาช่วยชีวิตกูไว้อะ ไม่แค่กูคงไปเบียบฟ้าบ้านนั่นไปแล้วขอบคุณนะ หากคืนนี้เรามองตาอย่างนี้กันเรื่อยไป หากวันนี้ ยังไง เรายังคง ยังไง จะมีกันเรื่อยไปถ้า คุณคิม ทั้งใบมัน เรีย ดั บบ ร้ ส อย ลายลง เรียบร้อย ก็คงไม่เป็นไร โอ้ย EP 3กันเลยเหรอเธอจูบตอบได้ไหมอะ เขานิ่งว่ะ จูบตอบไม่ใช่เมาใช่ไหม นั่นไงนั่นไง ก็เมาก็ส่วนหนึ่ง พรุ่งนี้มีงานประมูลเพชร มึงต้องไปเป็นบริการ จบแล้ว เริ่มต้นที่ 15 ล้านบาท 30 ล้าน 35 ล้าน พีทไอพอดหายไปไหน ยาปลุกเสก โดนวางยา แล้วใครลากไป ใคร อ่ะ ลากไปอะ แล้วเสร็จแล้ว อ๋อ ฉันเดาได้ ฉันรู้ เดี๋ยวฉันบอก ฉันว่าคินต้องไปช่วยแล้วกลับมาตายลางแน่เลย ไม่ใช่อ่ะ คือฉันว่ามันคือที่ฉันสงสัยอยู่ตั้งแต่ EP ก่อนเว้ย คือ EP ก่อนฉันสงสัยว่า คนที่ตามสืบว่าบอดี้การ์ดใหม่ของคินคือใครอ่ะ คือเวกัส แล้วเวกัสนั่นจะชอบพอสเหมือนกัน เพราะมันมีการส่งสายตายิ้มตอนที่มาจอดรถที่คอนโดรอบที่แล้วจำได้ไหมที่โรงแรมรอบที่แล้วอะแล้วก็น่าจะวางย้ายนี่แล้วก็ลากตัวไป แต่เพื่อนว่าอาจจะลากผิดได้พีทไปแทนหรือเปล่า เพราะว่าตามเทรลเลอร์เขาต้องพีทแบบเป็นเหมือนเครื่องมือทรมานเขาอะไรเงี้ย วางยาผิดคนหรือว่า อาจจะวางยา ผิดคน วางยาถูกคนแต่จับผิดคน แล้วสุดท้ายกรรมก็ไปอยู่กับที่คุณคิน ที่ คุณคิดว่าผิดซะ ใช่ประมาณนั้นฉันว่าแล้วไอเวกัสก็ได้พีทไปแล้วก็แบบลงโทษพีทอะไรอย่างเงี้ยพีทก็เลยตกเป็นเครื่องมือแต่มันก็สุดท้ายพ
เหมือนกับอยู่ๆเป็นคนจะรักกันเลยนะคิดว่าเป็นแบบนั้นนั้นอีพีหน้าแต่ฉันว่าฉันเดาไม่น่าจะผิดน่าเป็นแบบนั้นโอเคงั้นถ้าเดาไม่ผิดถ้าอย่างเงี้ยรู้สึกว่าคนที่จ้างผู้หญิงคนนั้นไปเทสน่าจะเป็นเวกัสแหละเพราะว่าเขามีพูดภาษาอังกฤษแฮมรีแอคไว้ตอน EP ก่อนว่าแฮมคิดว่าน่าจะเป็นเวกัสแต่คนบอกว่าอาจจะเป็นแบบ R ของพอสแฮมคิดว่า R ของพอสยังไม่ได้มาเร็วแบบนี้น่าจะมาหลังๆเพราะว่าน่าจะเป็นเวกัสมากกว่าไม่น่าจะมีตังค์ด้วยไม่น่าจะมีตังค์ดูรวยอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นเวกัสมากกว่านะก็เลยคิดแบบนั้นส่วนแฮมว่าเรื่องของ EP เนี่ยเราจะเห็นเรื่องแบบปูมหลังของหลายๆตัวละครแต่มาเป็นเด็กเล็กๆน้อยๆแต่แฮมว่ามันน่าจะชัดพอสมควรแหละว่าจริงๆแล้วพ่อแม่ของพอสน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับก่อนบางอย่างที่ทำให้พ่อแม่ตายไปใช่แต่เมื่อกี้แฮมจับได้นิดนึงตรงที่เขาบอกว่าตั้งแต่พ่อแม่เขาตายไปเขาก็เหมือนใช้ชีวิตลำบากนู่นนี่ใช่ไหมแล้วเขาบอกว่าสิ่งที่คุณเมธเนี่ยเมธตายวันนี้ลูกของเมธก็น่าจะลำบากเหมือนกันแฮมเลยคิดว่าเป็นไปได้ไหมที่กรณ์พ่อของคินอาจจะฆ่าพ่อแม่ของพอสแล้วสำนึกผิดแต่การฆ่าที่เหมือนกับเข้าใจผิดที่ไม่ใช่เป็นการฆ่าที่เหมือนอาจจะเป็นการฆ่าด้วยไม่ได้ตั้งใจหรือเข้าใจผิดก็เลยเหมือนกับการที่เอาพอสเข้ามาเป็นบอดี้การ์ดก็เหมือนเป็นการเทคแอคชั่นว่าฉันอยากจะชดใช้อะไรบางอย่างแก้ไขสิ่งที่ผิดไปอะไรประมาณนั้นที่เดาไว้เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่ามันเลยเป็นเด็กเคสสเปเชียลที่ไม่ต้องสืบประวัติว่าเป็นใครพ่อรู้อยู่แล้วอีกอย่างนึงคือที่บอกว่าหมาตัวสุดท้ายที่ครบแล้วก็น่าจะเป็นคนนี้งั้นเป็นไปได้แล้วอีกอย่างนึงคือที่พ่อของเวกัสให้ไปสืบเรื่องของพอสเวกัสจะรู้เรื่องพอสมากขึ้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่แต่จริงๆนะคือตอนเนี้ยช่องโหว่ของพี่นั้นพี่รู้สึกว่าน้องเช่ที่อยู่บ้านอยู่คนเดียวจะยังไงเพราะว่าเหมือนเอาจริงๆนะถ้าสมมติพอชมาทำงานอยู่ในองค์กรขนาดนี้และเป็นจุดสนใจทุกคนอยากจะรู้ถูกป่ะแล้วน้องก็แบบเหมือนอยู่บ้านคนเดียวตัวคนเดียวเรียนหนังสืออยู่ก็แต่แฮมว่าสิ่งที่จะเกิดกับปอร์เช่คือผิดหวังในตัวพี่ชายด้วยหรือเปล่าที่หลอกแล้วก็มาทำงานแบบทำอาชีพที่ครอบครัวเขาไม่ชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยเป็นแบบคนทำร้ายร่างกายรีดไถเงินแต่ก็ไม่แน่ใจว่าปอร์เช่จะไปเจอกับคิมยังไงนะเพราะ2คนนี้เขาจะมีบทแบบดราม่าเข้มข้นคู่กันเลยนะเพราะว่าวันที่ไปเปิดตัวซีรีส์เหมือนกับเจอทางผู้จัดแล้วผู้จัดก็จะแบบพูดถึงคู่นี้เยอะเป็นพิเศษอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าคู่เนี้ยบทมันค่อนข้างยากเพราะจริงๆมันจะมีคินพอดสอบมั้งเห็นนิยายเพิ่งออกแล้วเหมือนกับบทคู่เนี้ยมันต้องไปถึงซีซั่น2แต่จริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ทำซีรีส์ให้มันแบบวางถึงซีซั่น2เพราะฉะนั้นบทบางอย่างอาจจะต้องเหมือนกับแบบทิ้งไว้ให้แบบแบบน่าสนใจแต่ทีนี้จะทำยังไงให้คนดูแบบสนใจตาหรือไม่รู้เพราะคิดว่า2คนนี้จะมีบทเยอะแต่ยังไม่ออกมาน่าจะออกมาแต่พี่ว่ามันเป็นเด็กมีปัญหา2คนน่ะคนหนึ่งก็จะแบบเป็นเด็กเรียบร้อยมีปัญหาแต่อีกคนหนึ่งก็ดูเป็นคนแบบสันโดษมีปัญหาแล้วมาเจอกันน่ะโอเคงั้น EP นี้พูดถึงเรื่องการเขาท่านโฟกัสหลักๆน่าจะพูดถึงการพัฒนาของตัวพอสเนาะคือหลังจาก EP ก่อนเนี่ยสอบอะไรก็ตกถูกไหมนู่นนี่นั่นสุดท้ายต้องไปอยู่กับแทนคุณก็พูดถึงว่าอยู่แทนคุณแล้วเป็นยังไงชีวิตเฮฮาสังสรรค์ไปแต่จริงๆลึกๆก็คงอยากจะแก้ไขตัวเองอยากจะทำตัวเองใหม่ตอนที่เข้ามาอยู่ด้วยความที่ว่ามันไม่ได้เข้ามาเพราะใจอยากมันจับพัดจับผูจำเป็นเข้ามาแล้วก็ไม่ได้เห็นรู้สึกว่าทำไมฉันต้องจริงจังทำไมฉันต้องตั้งใจแต่พอไปอยู่กับแทนคุณปุ๊บแล้วรู้ไงเริ่มอยู่เริ่มเห็นละเริ่มเข้าใจแล้วชีวิตต้องใช้ชีวิตยังไงอีกอย่างนึงแฮมว่าเพราะว่า EP ที่ก่อนคินไปช่วยตัวเขาด้วยแฮมรู้สึกว่าเขาคงอยากจะรู้สึกว่าฉันอยากจะชดใช้อะไรบางอย่างให้เหมือนกับสมที่เขาช่วยชีวิตฉันก็ควรจะเป็นอะไรที่ดีมากขึ้นแล้วอย่างน้อยก็ไปอยู่กับเขาหรือว่าปกป้องเขาได้เหมือนเดิมอะไรแบบนี้นะก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่เขาพูดประโยคว่าฉันทำให้แกรู้สึกเสียดายไงที่ถ้าจะเสียฉันไปอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแต่อีกคนนึงเขาก็เคลมว่าเขาเป็นเจ้าของอยู่แล้วเขาไม่เสียทุกอย่างที่อยู่ในนี้เป็นของฉันหมดเลยฉันซื้อเพิ่มมาแพงนะเป็น10 ล้านใช้นงใช้นี่ให้ทั้งนาฬิกาที่ไปขายนะค่าบ้านนี่สิ่งอะไรก็ไม่รู้ซื้อมาหลายตังค์มาในเพิ่มไม่ของฉันแล้วแหละทีนี้ก็ประเด็นอันเนี้ย EP เนี่ยก็ให้เราเห็นถึงมุมมองของตัวพอสเพื่อนนะเขาจะให้ถกเถียงว่าตกลงคือปกติเราจะเห็นนะเวลาเราดูซีรีส์ทั่วไปหรือละครทั่วไปเราจะเห็นฝั่งคินเป็นผู้ร้ายใช่แต่วันเนี้ยเรากำลังอยู่ในเทคไซส์ฝั่งตัวละครผู้ร้ายเรามาอยู่ในโลกของผู้ร้ายอยู่ในโลกของที่เป็นมาเฟียแล้วเราควรจะเทคไซส์ฝั่งไหนคนดูควรจะเข้าข้างเขาหรือเชียร์อัพเขาหรือจริงๆควรจะเกลียดสิ่งที่เขาทำอยู่ตอนนี้คือเรื่องพยายามจะให้เห็นสีขาวสีดำซึ่งมันไม่มีขาวกับดำแต่ให้เห็นว่าทุกอย่างมันมีความเป็นเทาไม่มีตัวร้ายหรือพระเอกตอนที่พีทพูดตอนเด็กๆกูเคยเล่นเป็นซูเปอร์ฮีโร่แต่ณวันนี้จริงๆแล้วมันไม่มีใครที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่หรือเป็นอะไรตัวจริงหรอกแล้วพี่ก็ว่าคือสมมตินะ
เราเป็นผู้ก่อตั้งทำไอ้ตรงเนี้ยเป็นมาเฟียอะไรก็ตามเหมือนแบบเราอยากจะทำเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องผลประโยชน์เรื่องอิทธิพลแต่สมมติวันนึงนะเราเป็นลูกหรือคนที่มารับช่วงต่อถามว่าจริงๆเรามีอุดมการณ์เดียวกับสมมติคนก่อตั้งคือพ่อบางทีเราอาจจะไม่ได้ต้องการก็ได้แล้วเราเติบโตมาเราเห็นหมดทุกอย่างเราก็รู้สึกว่าไอ้จริงสิ่งที่พ่อเราชอบเราต้องการมันอาจจะไม่สิ่งที่เราต้องการก็ได้แฮมเลยคิดว่าจริงๆแล้วอ่ะเรื่องเนี่ยในฐานะคนดูนะจริงๆคนดูอาจจะต้องแยกด้วยวุฒิภาวะของตัวเองว่าหยิบแบบนี้ดีหรือไม่ดีเพราะจริงๆเราไม่ต้องเป็นมาเฟียเนาะถูกป่ะเพราะฉะนั้นเราควรจะแยกว่าสิ่งนี้ควรทำหรือไม่ควรทำแค่แต่เพื่อนว่าในมุมของตัวละครน่ะข้อจำกัดของตัวคินมันดันต้องเป็นมาเฟียไงแต่มันเลือกไม่ได้ชีวิตมันเป็นแบบนี้แล้วมันมีองค์กรต้องดูแลมันมีพี่น้องที่ต้องเทคแคร์เพราะฉะนั้นน่ะมันก็ต้องทำให้ดีที่สุดในแบบของมันเพราะฉะนั้นน่ะมันคงบอกไม่ได้หรอกว่าใครถูกใครผิดมันอยู่ที่ว่ามุมมองของคนคนนั้นน่ะมองเข้ามาว่าใครถูกใครผิดอยู่ที่ว่าตัวเขามีหน้าที่อะไรในตอนนั้นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยพอตัวพอชมันเปลี่ยนข้างจากคนที่เคยอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็เกลียดในสิ่งนี้วันนี้มาเดินอยู่ฝั่งเดียวกันน่ะไอตัวพอชมันก็ต้องเริ่มมองใหม่ว่าตกลงอะไรคือความขาวความดำเหมือนที่พีชมาบอกว่ามันไม่มีอะไรแท้จริงอ่ะสุดท้ายเธอต้องมองเองว่าสิ่งนี้ถูกหรือสิ่งนี้ผิดแต่พี่ว่าสุดท้ายแล้วตัวเขาอ่ะจะไม่ได้มารับทำงานอะไรพวกนี้หรอกแต่เขาก็แค่สงสัยว่าความปลอดภัยของคุณคินคืออะไรแล้วเขาคงจะไปสืบมาให้แล้วก็ช่วยแก้ไขหาปมต่างๆทีนี้เราเลยบอกว่างั้นตัวพอจริงๆอ่ะเขาไม่อยากทำสิ่งนี้งั้นในเทเลอร์มันจะมีคำสำคัญคำหนึ่งที่เป็นฉากเด็ดตอนที่เขาบอกว่าสิ่งที่ฉันทำทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เพื่อครอบครัวเธอไม่ได้เพื่อแบบสิ่งที่เธอแบบองค์กรของเธอแต่ฉันทำเพื่อเธอรักษาความปลอดภัยชีวิตเธอนั่นแหละก็คือการว่าโอเคงั้นพอคงจะเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ว่าถ้าฉันรักคนนี้ฉันก็คงจะปกป้องคนนี้และพี่ว่าวันนี้ที่เขาคุยกันอยู่ริมน้ำอ่ะเขาทำให้รู้สึกว่าเขาอ่ะเข้าใจแล้วแทนที่จะแบบสงสัยว่าทำไมต้องเป็นคนแบบนี้ต้องทำแบบนี้เขาก็รู้สึกว่าเห็นอกเห็นใจแล้วจริงๆเขาคงเจออะไรมันหนักกว่าฉันแล้วก็เหมือนแบบใจอ่อนงั้นเรารู้สึกว่าแฮมว่าก่อนจะไปถึงใจอ่อนตัวนั้นสิ่งที่มันตามมาก่อนแฮมว่าตัวละครมันค่อนข้างคือแฮมว่า EP นี้นะครึ่งเป็นตลกอีกครึ่งเป็นเนื้อหาแต่อีกส่วนที่เป็นเนื้อหามันก็เข้มข้นมากที่จะให้รู้ว่าตัวละครมาถึงจุดที่จูบได้ยังไงเพราะว่าถ้าคนดูไม่ค่อยเคลียร์อาจจะมองว่าถ้ามีตัวละครมันรักกันเร็วมากเลยแต่แฮมว่าจริงๆมันมีการไต่ระดับอยู่นะแฮมว่าพอชมันเกิดจากการที่ไปเห็นเหตุการณ์ที่ฆ่าคุณเมธตายตัวเองทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยคิดจะทำแล้วตัวเองก็ลงมือทำเป็นการฆ่าคนครั้งแรกเป็นการไปกระทืบคนครั้งแรกเป็นการที่เหมือนกับไปทำสิ่งไม่ดีครั้งแรกที่ตัวเองเกลียดไม่ชอบมันเป็นหลายอย่างที่ตัวเองทำครั้งแรกแล้วมันก็มีประโยชน์นึงตอนที่ย่างริมน้ำว่าวันนี้รู้สึกเสียใจแล้วรู้สึกผิดหวังกับตัวเองมากเลยที่ทำในสิ่งตัวเองไม่ชอบหมดเลยมันเหมือนกับมีความไม่ชอบอยู่เต็มอกและถามคำถามว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่มันทำไปเพื่ออะไรทำไปเพื่อใครขณะที่ตัวคินมันก็เดินไต่ระดับมาเหมือนกันเราจะเห็นว่าคินมันเป็นห่วงตัวพอชมากขึ้นมันเริ่มแบบพอชเป็นแผลจากการโดนยิงมีการไปปกป้องพอชไม่ให้พอชโดนยิงอะไรอย่างเงี้ยมาช่วยทำแผลให้หรือแม้กระทั่งตอนที่พอชเจ็บมาเรื่องเซ็กส์ฉันก็ไม่สนใจแล้วฉันไปคิดถึงเขาก่อนอะไรเงี้ยมันก็ให้เห็นว่าตกลงแต่ยังไม่รู้นะว่าคินสเปคจริงๆคินเป็นแนวไหนเพราะว่าไอเด็กคนนั้นก็ไม่ใช่หน้าตาแบบพอชอะไรเงี้ยจะบอกว่าคือบางทีถึงท้ายเป็นผู้ชายแต่อาจจะเป็นผู้ชายที่นิสัยคนละแบบก็ได้ไงแต่ EP ที่แล้วเพื่อนเขาก็โปรยนะว่าพอจะสเปคมึงเลยนะใช่พอเป็นสเปคมึงเลยนะก็เลยตกลงกันไม่แน่ใจว่าสเปคอาจจะเป็นขี้เล่นน่ารักหรือเปล่าเพราะเขาเผื่อจะพูดว่ามึงเมาแล้วมึงน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็เปลี่ยนไปใช้คำอื่นแทนอะไรเงี้ยก็มันก็ทำให้เห็นว่าฝั่งของคินมันก็มีความพัฒนาความรู้สึกมาเหมือนกันจนมาเหมือนกับว่าชอบซีนตรงที่อยู่ที่ริมน้ำเรารู้สึกว่าคินมันลดตัวมากนะคือจากคนที่แบบไม่ได้แบบชอบหูสกปรกพื้นฉันไม่เอาไม่มีมากฉันก็รู้สึกว่าฉันอยากจะยอมเข้าไปอยู่บนโลกของเธอฉันก็ยอมจะไปนั่งเกลือกกลิ้งกับเธอนู่นนี่นั่นยอมเข้าไปเข้าใจเธอบ้างแล้วยิ่งแบบว่าคือในฐานะของพอชปกติคนนึงเราจะเปิดใจหรือไว้ใจคนนึงแล้วพูดมุมอ่อนแอของตัวเองให้คนอื่นฟังแสดงว่าเราต้องไว้ใจคนนั้นมากๆพอสมควรหรือเปิดใจมากเพราะเห็นว่าในมุมของพอชคือคนนี้ช่วยชีวิตฉันเพราะฉะนั้นฉันก็พร้อมที่จะเล่าเรื่องในส่วนที่ฉันอ่อนแอเขาเล่าเรื่องคิดถึงพ่อแม่มันเป็นมุมอ่อนแอของเขาคิดถึงพ่อแม่เล่าในสิ่งที่ตัวเองไม่อยากทำและไม่ชอบตอนโดนพวกนักเลงพวกนี้มารังแกสมัยก่อนที่ไปยืมเงินนอกระบบคือเล่าในพาร์ทอ่อนแอของตัวเองเขาสู่การที่เขาเปิดแบบนี้ก็แสดงว่าเขาก็ยอมอ่อนให้กับคินประมาณหนึ่งเช่นกันคินก็เหมือนกับฉันเข้าไปอยู่ในโลกของเธอและเข้าใจเธอมากขึ้นพี่ว่ามันคือการเซตตัวละครว่าสถานการณ์คืนนี้หลังจากที่เราปาร์ตี้มาคือเธอไม่ใช่นายฉันไม่ใช่ลูกน้องเธอไม่ได้มีบุญคุณกับฉันไม่ได้เป็นคนจ้างเธอมาแต่วันนี้ฉันเล่านี่คือชีวิตฉันรู้สึกแบบนี้แล้วฉันก็เป็นแบบนี้แล้วเหมือนกับเขาเปิดใจพี่ว่ามันเป็นโมเมนต์ที่
พี่ว่ามันเข้ามาแบบพอดีแล้วมันก็ไม่ได้พูดพร่ำพบทแบบเยอะแยะมากมายนะแต่มันทำให้เข้าใจว่า2คนนี้ในประโยคสั้นๆน่ะชีวิตมันผ่านอะไรมาบ้างแล้วเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะแล้วชอบที่เหมือนคินเขาบอกว่านะแบบชีวิตเข้าใจชีวิตกูหรือยังอะว่าชีวิตกูที่ผ่านมามันลำบากไหนมันมีแต่คนเนี่ยจะฆ่ากูแล้วแบบสิ่งที่มึงเจอแค่1 วันอะแต่ที่กูเจอคือทั้งชีวิตแล้วอย่างหนึ่งคือชอบที่เหมือนกับไอ้ตัวคินอะมันเหมือนกับพูดประมาณว่าถามพอสมาว่านะเธอสนุกครั้งสุดท้ายแบบนี้เมื่อไหร่อ่ะคือฉันอยากจะรู้ว่าฉันว่าเขาชอบโมเมนต์ของนี้ของพอสคือเขาอยากให้เป็นโมเมนต์แบบนี้ตลอดอะไรเงี้ยเลยถามว่าเขาสนุกครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่แล้วพอเขาบอกเมื่อกี้เองไม่เมื่อวันนี้เลยอะไรเงี้ยเขาพอมันเป็นโมเมนต์ของความแบบเนาะริมน้ำมาเปิดใจให้การนู่นนี่นั่นมันก็อีนี่ก็ชอบอยู่แล้วแหละคินอ่ะมันก็สปาร์กอยู่แล้วจริงอีนี่เป็นของฉันต้องเข้าไปจูบเลยสุดท้ายก็เข้าไปจูบเลยอีกคนหนึ่งก็จูบกลับด้วยตอบกลับด้วยแต่แฮมว่าที่พยายามจะพูดเพราะว่ามันอาจจะมีคนว่าทำไมอยู่ดีพอสเล่นด้วยอยู่ดีพอสมันดูไม่ได้เล่นด้วยมาตลอดเวลาดูไม่มีทรงเลยว่าจะมาชอบคินได้ใช่ไหมแฮมและ EP หน้าตัวอย่างต่อไปก็ดูไม่ได้ติดกับเรื่องนี้นะใช่แฮมเลยคิดว่าเป็นไปได้ว่าก็คือจริงๆเขาก็เปิดใจให้แหละในมุมอ่อนแอของเขารู้สึกว่าคนนี้ปกป้องเขาช่วยเขาทั้งบ้านเอางี้พี่รู้สึกว่าตัวเขาเองอ่ะเขาลำบากเขาแย่ชีวิตรันทดมากเลยแต่พอเขามาฟังขนาดแบบไม่กี่วินาทีที่คุยกันนะพี่ว่าเขาเข้าอกเข้าใจคินมากขึ้นแล้วก็สงสารคินมากกว่าและชีวิตที่เราลำบากจริงๆคินก็ลำบากกว่าเขาแหละอย่างนี้คำว่าตัวพอชเองก็ต้องรู้รสนิยมของคินแล้วเพราะไปส่งเด็กคนนั้นกลับบ้านเขารู้เลยว่าเด็กคนนี้ก็คือเป็นแบบเด็กของเสียนะฮะก็คงต้องเข้าใจว่าคินมีรสนิยมแบบนี้แล้ววันนี้ฉันก็ยอมเป็นเด็กของเสียบ้างเป็นไปได้งั้นก็รอดูว่า EP ต่อไปเขาจะยังไงถ้าเขายังเห็นว่าเสียคนนี้ไม่มีอะไรคนอื่นต่อเพราะจริงฉันว่านะไม่รอดฉันว่าไม่รอดแล้วล่ะ EP หน้าเนี่ยแต่คือเสียคนนี้มันจะมีอีกคนหลายๆคนที่เป็นตัวจี๊ดอยู่นะที่เป็นคู่ของเสียยังไม่มาทีเนี้ยเรื่องของเสียคินของเราเนี่ยคือเราไม่แน่ใจว่าคินเคยเจออะไรมาที่รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยไว้ใจใครหรือผิดหวังอะไรมาไม่รู้ว่าเป็นมุมของความรักหรือโทนเพื่อนหักหลังหรือคนที่ไว้ใจหักหลังแต่คิดว่าน่าเป็นคนที่ไว้ใจหักหลังใกล้ชิดคนไว้ใจเนี่ยแต่คิดว่าน่าเป็นแฟนนะเพราะว่ามีตัวละครแบบมันจะมีคนที่เป็นชื่อน้องนัทยังไม่มาหรืออีกหลายๆคนที่ยังไม่ออกมาเด็กเยอะมากมันมีเด็กอีกหลายคนที่ยังไม่มาก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นตัวละครไหนแต่คือคนอ่านนิยายน่าจะพอเดาได้แหละว่ามันจะเป็นประเด็นเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยส่วนคนที่ตามฆ่าคินพี่คิดว่าใครมันก็ยังแบบคือเรื่องมันไม่ยอมบอกทำไมไม่ใจว่ามันมีตัวร้ายมากกว่าตระกูลร้องอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าเดายากอยู่เอางี้ถ้าคนมันทำธุรกิจแบบนี้อย่างลุงเมธมันยังมีเลยพี่เลยคิดว่ามันก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นใครที่ไม่ได้อยู่ในตระกูลรองก็ได้ถ้าจะมาตระกูลรองตระกูลหลักแค่นี้แล้วชนกันมันง่ายเกินไปพี่ว่ามันน่าจะมีคนอื่นที่เป็นมือที่3ใช่แต่การเล่าเรื่องเขาอาจจะพูดว่าเนี่ยมันน่าจะเป็นจากตระกูลรองแต่จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นคนแฮมกำลังคิดว่าอาจจะเป็นตระกูลที่เป็นมือที่3มาปั่นหัว2ตระกูลให้ตีกันด้วยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่ว่ามันแค่นี้มันน้อยไปมันน่าจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังอีกแล้วมือที่3คนนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับคนในด้วยก็ได้เพราะคนในรู้คิวงานตลอดเวลาถูกไหมแต่คนในคนนี้ไม่รู้ใครที่จะหักหลังตัวพอเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นบอดี้การ์ดด้วยกันเองคนใดคนหนึ่งหรือว่าใครสักคนนึงจะกลายเป็นตัวร้ายเนี่ยยังไม่รู้อะไรเงี้ยแต่จะบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้นะใช้ตัวแบบตัวนักแสดงผู้ชายเปลืองมากและผู้หญิงน้อยมากแต่ผู้หญิงออกมาก็จะมีบทเด็ดๆทุกคนนะนักฆ่าอย่างเงี้ยแต่ผู้ชายเปลืองมันเป็นคอนเซปต์ของซีรีส์ผู้ชายตั้งแต่ตอนดูเทรลเลอร์แล้วก็บอกมันเป็นคอนเซปต์ของซีรีส์ผู้ชายแบบผู้ชายเยอะแล้วก็ส่วนคิมก็ไม่รู้คิมเขามีปมด้อยอะไรต้องไปอยู่คนเดียวแยกตัวอยู่อย่างเงี้ยไม่รู้เขามีประเด็นแต่ว่าเขาเป็นตัวละครลับนะว่าเขาทำงานอะไรอยู่เบื้องหลังโดยที่เขาไม่ได้บอกเขาต้องมีบทบาทสำคัญเพราะรู้สึกว่าทำไมถึงต้องมี3คนและ3คนทำไมคนนี้ต้องไปอยู่ข้างนอกใช่ทำไมไม่แน่ใจพ่อเขาจะสั่งให้คนนี้อยู่ข้างนอกเพื่อทำงานอะไรบางอย่างก็ได้ที่แบบไม่ได้บอกคินแต่อยู่คนเดียวนะมันก็มีความเสี่ยงหรืออยากจะให้เขาเป็นเหมือนสแปร์เป็นแบบหรือเป็นสปายไม่รู้เฉพาะมันต้องมีเหตุมีผลนะพอแล้วเขาก็ถามว่าพอถามบิ๊กเนาะว่าแบบว่าคนไหนชื่ออะไรชื่อพอใครแปลว่าเป็นได้เขาจะเอาชื่อไปสืบใช่ซึ่งก็ว่าเพราะว่าเขาน่าจะแบบพอเขาคิดว่าเขาคงรู้ดีว่าพ่อเขาคงไม่รับเลือกคนแบบสุ่ม4สุ่ม5เข้ามาใช่แต่เขาคงไม่ไว้ใจแล้วก็อยากรู้คืออะไรแล้วเขาคงไปสืบแล้วทำไปเจอปอร์เช่หรือเปล่าเป็นไปได้ส่วนบิ๊กก็ทำให้รู้ว่าบิ๊กเนี่ยน่าจะชอบคุณคินอยู่เป็นบริการที่อาจจะชอบคุณคินอยู่ใช่เพราะบริการน่าจะรสนิยมไงพอพี่รู้เลยว่าเวลาคิมพูดรู้เลยว่าจริงๆ
บิ๊กอะมีใจใช่แต่ประมาณว่าคือที่อยากไปทำงานให้เขาอะเพราะเหมือนเราอยากอยู่ใกล้คนที่เราชอบเนาะแต่คราวนี้โดนโยนไปโยนมาตอนนี้แขนก็หักอีกทำอะไรไม่ได้มันแบบหมดความสำคัญอ่ะเปิดเพลงอกหักให้ไหม Heartbroken Song บ้านนี้ไม่ไหวว่ะมันก็จะมีอีกนิดหน่อยคืออย่างฉากที่บาร์ก็จะเป็นฉากเปิดตัวละครเกือบครบทั้งหมดเลยที่เป็นผู้ชายเกือบทั้งเรื่องอยู่ในบาร์เลยอ่ะทีนี้ก็จะมีฉากไทม์เต็มออกมานิดนึงทีนี้แฮมไม่แน่ใจว่าคือเรื่องมันมีตัวละครมันเยอะไงแฮมเลยไม่เห็นแฮมยังไม่เข้าใจว่าตัวละครไทม์เตกับเต็มเนี่ย3คนนี้มีความสำคัญยังไงคือทำไมถึงต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของตระกูลพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆมันเหมือนเขาเป็นเรื่องแยกเนาะมันเป็นไซส์สตอรี่ของเขาอะไรอย่างเงี้ยทำให้เข้าใจว่าไอ้ความเป็นรักสามเศร้าของเขาอะมันจะมีผลอะไรต่อคินหรือเปล่าหรือต่อตระกูลนี้ยังไงยังไม่เห็นไม่รู้เลยนึกไม่ออกไม่ได้อ่านนิยายงงคือด้วยความซีรีส์มันมีไม่กี่ตอนเนาะแต่ตัวละคร14เยอะอยู่ไม่แต่ตัวละครในต้องยอมรับนะว่าตัวละครเรื่องนี้มันเยอะมากแล้วพอมันเป็นเรื่องอิทธิพลน่ะมันมีเรื่องอะไรที่มันรับลมคมในมันต้องไปสืบต้องมาเผยที่หลังมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกคน2คนน่ะถูกป่ะมันเป็นระบบ2คนเขาเรียก2ตระกูลน่ะมันจะคอมเพล็กซ์นิดนึงอ่ะก็เลยแบบงงว่า3คนนี้มันจะมีความเกี่ยวตรงไหนเนี่ยต้องรอดูก่อนอะไรเงี้ยโอเคก็ EP นี้ประมาณนี้ขอตินิดเดียวนะฮะติตรงที่ความรู้สึกว่า EP เนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนกับแบบตัวเนื้อหาต้อง EP ที่แล้วเปิดความเป็นตลกออกมาใช้ความเป็นตลกในการเล่าตัวละครแต่แฮมว่า EP เนี่ยมุมแฮมอาจจะเยอะไปนิดนึงรู้สึกว่าถามว่าตลกไหมตลกกับมันแต่แค่รู้สึกว่ามันถามว่าจำเป็นไหมถ้าแฮมต้องไปตัดออกในการรีแอคชั่นแฮมก็จะตัดฉากพวกนี้ออกเพราะรู้สึกว่ามันไม่ได้มีผลต่อตัวเนื้อหามากเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยคือบทมันจะแบบเทไปที่แทนคุณซะเยอะในการเล่าว่าแทนคุณแบบอยู่กับบอดี้การ์ดยังไงใช่ดูซีรีส์เล่นเกมแต่พี่ว่าน้ำหนักมันอยู่ที่เขาแต่เดี๋ยวสักพักมันจะน้อยลงใช่มันเหมือนกับพี่ว่ามันคงไปทีละคนใช่แต่คือตอนแรกแต่ถ้าสมมติในมุมของว่าเอาตลกมาใช้เพื่อจะเล่าเรื่องว่าพอจะไม่อยากอยู่ตรงนี้เลยหรือพอจะเห็นไหมล่ะชีวิตมึงต้องมาอยู่กับแทนคุณแล้วเป็นยังไงแฮมรู้สึกว่ามันอาจจะจริงๆมันเล่ารอบเดียวก็น่าจะพอไงแต่คือมันจะเล่าเหตุการณ์แบบย้ำหลายครั้งเขาเป็นแบบตั้งแต่เหมือนกับมีช่วงที่เล่นบอลใช่ไหมดูซีรีส์อีกอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วงพาไปเที่ยวบาร์ช่วงแรกอีกแต่ถ้าไม่รู้นะอาจจะเป็น EP ถัดไปเขาอาจจะชิฟโฟกัสไปที่ตัวละครอื่นๆหรือเปล่าอันนี้จะเป็นเวในการเล่าคือ EP เนี้ยค่อนข้างให้เวลากับการเล่าเรื่องตัวแทนคุณให้เยอะคือเหมือนเขาอยากจะให้สปอตไลท์สำหรับนักแสดงทุกคนหรือเปล่าไม่รู้นะก็ต้องรอดูเมื่อกี้จะพูดแบบนี้ว่าเป็นไปได้เพราะว่าพาร์ทอื่นๆแทนคุณอาจจะบทน้อยลงเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าบทแทนคุณหลักๆก็ให้ออกมา2อันนี้แบบเยอะหน่อยอะไรเงี้ยอาจจะมีการเกลี่ยบทของตัวละครอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้แต่มันน่าจะมีปมนะที่แบบโดนลักพาตัวไปไม่รู้ว่าเขาจะเอามาโบรตอนไหนทำให้เกิดเป็นเรื่องขึ้นมาหรือเปล่านะเพราะเขาพูดหลายรอบเหมือนกันนะใช่แล้วเขาพยายามจะเน้นเรื่องนี้สำคัญอยู่อะไรเงี้ยประมาณนั้นแล้วก็ถ้าจะพูดถึงการพัฒนาของแทนคุณก็คงจะแค่ก้าวออกจากนอกบ้านมาเพื่อจะไปเจอสิ่งที่สนุกสนานโดยผ่านพอชแต่ฉันว่าเนี่ยแทนคุณนี่แหละจะเป็นคนเอาเรื่องเข้าบ้านพอออกมาแลดข้างนอกเนี่ยเดี๋ยวจะโดนถ้าสมมติเป็นไปได้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าให้โฟกัสกับแทนคุณแบบนี้เป็นไปได้ว่าแทนคุณจะโดนอันตรายใน EP ต่อไปเป็นตัวต้นเรื่องทำให้เกิดเรื่องในอนาคตเพราะต้องหนีไปเที่ยวแล้วโดนอันตรายฉันว่าต้องเป็นเรื่องในอนาคตก็ต้องรอไปดูกันนะครับประมาณนั้นแต่แต่งตัวแซ่บทุกตอนนะชุดนี้เต็มมากคืออยากเข้าใจคอสตูมว่าไปคิดอะไรมาได้อินสปิเรชันมาจากไหนเจ๋งมากโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับผมกับ KinPod The Series EP ที่3นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะแล้วก็เดี๋ยวมาติดตามกันต่อในที่ 4เริ่มเข้มข้นขึ้นแล้วส่วนเรื่องบางคนบอกว่าพี่ทำให้พ่อแม่ดูเป็นไงบ้าง1 กับ 2โอเคนะแต่3นี่ฉันเริ่มไม่คิดว่าจะให้พ่อแม่ฉันดูได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่มันก็จูบไม่อีโรติกมากก็น่าจะโอเคนะมันมีเหตุมีผลแต่พ่อแม่พี่ดูแล้วว่าเป็นซีรีส์วายเพราะฉะนั้นเพราะว่าเขาจับได้ตั้งแต่ EP ก่อนแล้วว่า2คนเนี้ยมันต้องมีอะไรบางอย่างเพราะว่าตอนผูกเนคไทพ่อแม่พี่เก็ตแล้วว่ามันต้องมีอะไรอะไรเงี้ยแล้ววันนี้เขาก็มาถามว่า EP 3มาหรือยังอะไรเงี้ยก็เลยบอกเดี๋ยวดูวันอาทิตย์เพราะดูวันอาทิตย์เพราะมันดึกอะไรอย่างงี้แต่เอาจริงๆนะถามพี่ไม่น่าเกลียดเพราะมันมีเหตุมีผลว่าเขาสงสารเห็นอกเห็นใจก็เลยจูบกันแต่อีตอนที่แบบมาผีหน้าเนี่ยไม่รู้ฉันเริ่มกลัวแล้วตกลงเนี่ยฉันให้พ่อดูซีรีส์มาเฟียบูเนี่ยมันจะตกลงเป็นซีรีส์อีโรติกรักหรือเปล่าฉันก็กลัวอยู่อะไรเงี้ยโอเคครับขอบคุณนะครับแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับฝากติดตามเราด้วย4ช่องทางนะครับ YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้พี่แฮมกับพี่แอดนะครับไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย